เสียงสื่อธรรมวันนี้เสนอเรื่องผู้มีสติโดยหลวงพ่อชาสุภัทโทผู้ใดมีสติอยู่ทุกเวลาผู้นั้นก็จะได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเมื่อตามองเห็นรูปก็เป็นธรรมะหูได้ยินเสียงก็เป็นธรรมะจมูกได้กลิ่นก็เป็นธรรมะลิ้นได้รสก็เป็นธรรมะธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจนึกขึ้นได้เมื่อใดเป็นธรรมะเมื่อนั้นฉะนั้นผู้มีสติจึงได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนมันมีอยู่ทุกเวลาเพราะอะไรเพราะเรามีความรู้อยู่ในเวลานี้เราจึงเรียนอยู่กลางธรรมะจะเดินไปข้างหน้าก็ถูกธรรมะจะถอยไปข้างหลังก็ถูกธรรมะท่านจึงให้มีสติถ้ามีสติแล้วมันจะเห็นกำลังใจของตนเห็นจิตของตนความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเป็นอย่างไรก็ต้องรู้ถึงดีแล้วก็รู้แจ้งแทงตลอดเมื่อมันรอบรู้อยู่เช่นนี้การประพฤติปฏิบัติมันก็ถูกต้องดีงามเท่านั้นแหละขอให้โลกนี้จงมีแต่ความดีงามขอให้สิ่งชั่วร้ายเลวทรามทั้งหลายจงหมดไปด้วยอานุภาพของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ